ว่ายน้ำเปรี้ยวก็คือเด็กๆเราเคยเล่นวิ่งเปรี้ยวอย่างพี่โน้ตซึ่งก็คือเริ่มคนละฝั่งแล้วก็เดี๋ยวไปแปะกันให้ได้ทีมงานครับปากเขียวครับผมเอาน้ำให้หน่อยเราเคยบอกว่าเราชื่อโตโน่แล้วมันตอบกลับมาว่าโอ้ยถ้ามึงโตโน่กูก็ณเดชน์เหรอวะ มีใครช่วยได้อีกเด็กหมาแล้วมีใครอีกคนนี้อันนิชาเป็นไงบ้างนิชาทุกครั้งที่พูดถึงอ่ะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ชวันนี้เนี่ยเรามากันที่สระว่ายน้ำคือต้องบอกว่ากีฬานี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ผมมีความผูกพันแล้วก็ชำนาญนะนักว่ายน้ำไหมคือเมื่อคืนไปนั่ง Google ดูลุคไมเคิลเฟลมาคือไม่ได้ไปดูวิธีการไม่ได้ดูเทคนิคเพราะว่าเราดูตอนเขาเดินลงสนามเขาแต่งตัวไงก็เลยอย่างนี้คือที่บอกว่าผมมาผูกพันกับกีฬานี้เพราะว่าผมก็เคยเล่นเป็นนักกีฬาว่ายน้ำที่เก่งมากด้วยเพื่อสอนว่ายน้ำให้ก็ได้นะเป็นพระเอกหนังนักว่ายน้ำกับไอต่อแล้วก็มีก้าวสุวัสราเล่นด้วยใครเกิดทันแล้วดูเดอะสวิมเมอร์ฝากไว้ในกายเธอก็เมนมาได้อย่างที่บอกคือตอนนั้นเนี่ยผ่านทักษะการเรียนกับทีมชาตินะใช่ผมแก้ท่าทุกอย่างกับทีมชาติเพราะตอนแรกอะท่าดูกุยมากแขกของเราเนี่ยต้องผูกพันกับการว่ายน้ำให้ลองเดา5 วิ4 3เขาเห็นตั้งแต่ตำเนวแล้วเจอแขกเลยดีกว่าเดี๋ยววอร์มรอไม่ได้เตะบอลนี่และแขกรับเชิญของเราครับมาแล้วพี่โตโน่ดีครับชายคนนี้นะครับผ่านร้อนผ่านหนาวมา7 มหาสมุทร7 ทะเลถึงขั้นนั้นไหมพี่โน่ไม่ถึงครับอ่าวไทยกับอันดามันคือเปิดมาก็ขนลุกว่ายจากอ่าวไทยไปอันดามันไม่ครับอ่าวไทยเนี่ยว่ายจากสุราษฎร์ครับตอนนี้ตั้งใจว่าจะไปถึงสมุยแต่ว่าหยุดที่เกาะพารวยครับเพราะว่าตอนนั้นมันพรก.ฉุกเฉินโควิดครับเดี๋ยวปีหน้าค่อยว่ายใหม่ก็คือมาจะไปช่วยด้วยครับยังเหลืออีก30 กว่าโลถึงจะถึงสมุยก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวปีหน้าอยากจะว่ายให้มันจบตามที่แบบพูดเอาไว้เริ่มที่เกาะพะรวยเลยข้ามไปสมุยซึ่งตรงนั้นเป็นจุดที่ท้าทายมากเพราะมันเป็นร่องน้ำลึกกระแสน้ำค่อนข้างจะแรงเลยต้องให้มาร์ชช่วยประเด็นคือตอนนี้ทุกครั้งที่ว่ายน้ำผมมองจะว่ากูจะไปถึงแค่ฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นแต่เขามองข้ามเกาะกันแล้วนะและตอนนั้นตอนทำโปรเจกต์ชื่อว่า The First One Man the Sea วันเดียวจบแล้วโปรเจกต์ One Man the Sea ตอนนั้นพี่โน่ซ้อมนานไหมซ้อม7 เดือนครับเพราะว่าผมว่ายน้ำไม่เป็นนี่เริ่มจากว่ายน้ำไม่เป็นครับผมว่ายเป็นในท่ากบตอนแรกผมก็ตั้งใจว่าแบบเดี๋ยวผมจะว่ายท่ากบนี่แหละข้ามอ่าวครูเขาบอกว่ามันยากมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่าท่ากบบางทีมันอาจจะโอเคช่วยพักได้แต่ว่าในระยะยาวเนี่ยมันจะทำให้เราเจ็บไปแน่นอนครับเดี๋ยวเรื่องระยะทางเดี๋ยวว่ากันไม่ต้องห่วงพี่โน่สัญญาแล้วนะครับไปช่วยกันครับมาร์ทจริงๆแล้วมันไม่ได้สำคัญที่ว่าแบบเราจะว่ายได้ไกลขนาดไหนหรอกแต่ว่ามันสำคัญที่ว่าเราว่ายทำไมมากกว่าเราเห็นว่าทะเลมันแย่สัตว์ทะเลได้รับผลกระทบหลายๆอย่างเราอยากจะปลุกใจให้รู้ว่าทะเลมันสำคัญยังไงเราอยากจะนำเงินจากการบริจาคไปซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับทั้งฝั่งอ่าวไทยทั้งอันดามันเราถึงไหว้ครับต่อไปนี้ผมเปลี่ยนโปรเจกต์พี่โน่เป็น Two Man and the Sea เพราะวันนี้ผมจะเอาชนะพี่โน่2 คนไหว้หลายคนช่วยเริ่มจากตะกล้องวันนี้เลยพี่โน่เห็นทุ่นนี่ไหมวันนี้เนี่ยเราจะแข่งแต่ไม่แข่งธรรมดาเราจะแข่งท่ากบกันแต่ว่าจะเป็นว่ายน้ำเปรี้ยวกติกาการแข่งขันว่ายน้ำเปรี้ยวทั้ง2 ฝ่ายจะต้องเริ่มสตาร์ทจากคนละฝั่งแล้วว่ายน้ำท่ากบไล่กันไปเรื่อยๆใครที่ว่ายไล่ทันฝั่งตรงข้ามก่อนเป็นฝ่ายชนะซึ่งก็คือเริ่มคนละฝั่งแล้วก็เดี๋ยวไปแปะกันให้ได้กบอย่างเดียวเลยกบก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าถ้าผมแพ้ส่วนใหญ่ผมจะขอเล่นอีกเกมนึงว่ายน้ำบ่อยไหมช่วงนี้ซ้อมไหมช่วงนี้ไม่เลยครับพอละครเราปิดกล้องปุ๊บผมปล่อยตัวเต็มที่เลยผมแบบเครียดมานานเตะบอลนานก็มีเตะอยู่หน้ามีเตะบ้างแต่ขาก็เจ็บไงไม่ได้เตะเต็มที่อะไรช่วงนี้พี่โน่ขาเจ็บอยู่ด้วยผมมีสตร a จี้ในหัวนะแต่เราจะไม่คุยลงไปเลยอยู่เพิ่งตกใจคือง่ายๆคือระยะมันไกลเท่ากับว่าคนที่แพ้เนี่ยต้องหมดแรงเอาจนหมดแรงคงไม่ฉีกกันมากย้ายๆกันวอร์มร่างกายครับปกติคือเล่นบอลด้วยกันครับเห็นฟอร์มแล้วผมเลยรีบดึงมาเข้าทีมผมเลยครับเรากำลังจะสร้างทีมหนึ่งครับชื่อว่าแข้งข้าวเหนียวเป็นหนึ่งในโครงการเก็บรักครับก่อนหน้านี้รณรงค์เรื่องของสิ่งแวดล้อมมาแล้วเราก็เลยคิดว่าเราเพิ่มในเรื่องของกีฬาไปด้วยดีกว่าเช้าเป็นนี้ได้ให้พี่น่าพอใจเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็
มีความตั้งใจสูงฝีเท้าม้าที่ก็พัฒนาขึ้นครับอย่างต่อเนื่องเลยครับตอนเริ่มไม่ค่อยดีขอถอนหายใจดีกว่าครับแต่ผมยอมรับว่าฝีปากเขาเก่งมาก นี่แต่ว่าผมมีแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์พี่โน่ทุกคนรู้จักหญิงรู้จักชายรู้จักเดี๋ยวไม่ออกผมรู้สึกเหมือนตอนโดนลักประตูเลยแต่เท่ดีนะลุงอีเท่เหรอได้เหรอไม่เอาจริงนะเขาลงไปวอร์มแล้ววะใส่ไงวะเห็นไหมที่เขาชกมวยในน้ำยังไงดีวะนี่ก็เป็นหลายอย่างดิเขานักบอลนักมวยงั้นเปลี่ยนไปท้าต่อยมวยนะไม่เอาเนี่ยตอนแรกกำลังเลอยู่แต่ไม่เอาโดดปะเนี่ยจะได้ตั้งเฟรมโดดเด็กโดดมาสวยๆงั้นรอเดี๋ยวตั้งให้อันนี้เดี๋ยวให้ทุกคนดูเทคนิคการออกตัวให้ฝึกมาโอ้โหคิดว่ากระโดดสวยๆใช่พี่เอาโกโปรมารอเลยไม่ได้ไม่เป็นตัวมาสวยๆนะคนดูเทคนิคการออกตัวฝึกมาตัวมาสวยๆนะตัวมาสวยๆนะทำอะไรวอร์มเหรอวิดีโอพร้อมนะครับวิดีโอพร้อมนะครับตอนนี้แผนคือให้พี่โนไปเริ่มฝั่งเดินก่อนเขาจะได้ต้องตีขาตลอดแล้วก็เดี๋ยวช่วงนานๆก่อนเริ่มนกหวีดเปล่าวะมันจะทันกันไหมเนี่ยจะทันกันแล้วจะทันแล้วไล่ทันไล่ทันหรอเอาเดิมแล้วเอาแล้วโตโน่มาแล้วพี่มาร์คตามท้ายแล้วเสริมขึ้นตัก50 เมตรสุดท้ายไม่ได้ยินแล้วตอนไหนมาร์คนิดเดียวมาร์คช่วยตัวมาร์คไม่แตะไม่แซงสวยสัมภาษณ์ความรู้สึกหน่อยค่ะพี่โน่ตอนนี้กล้องอะไรวะ acting ลูกพี่ใช้คำว่า acting อันนี้คือหมดไปกี่เปอร์เซ็นต์พี่โหประมาณ30มันหมดไปกี่เปอร์เซ็นต์120สุดท้ายก็คือเราจ้วงแล้วนะแต่มันไม่ไปปะเกมเดียวพอแล้วไม่อยากแก้คืนแล้วภาพในหัวคือยังไงเกมนี้มันหนักกว่าบาสเยอะเลยว่ะอยากลองฟรีสไตล์ก็ไปคิวขึ้นไปทีมานั่งครับอยากแก้ตัวหรือว่าจริงๆเราคุยกันชั่วโมงนึงก็ได้นะไม่คือเราเมื่อกี้รู้สึกว่าไม่ไหวอันนี้ก็เลยจะเปลี่ยนเป็นดำน้ำแข่งเกม 2เพราะว่ารายการผมคือผมชนะเกมเดียวก็พอแล้วมันจะดำน้ำไปได้ไกลกว่าด้วยลมหายใจเดียวชนะแหละ
กติกาการแข่งดำน้ำวัดความอึดมีอยู่ว่าให้ทั้งสองฝ่ายกระโดดลงสระและดำน้ำไปให้ได้ไกลที่สุดใครที่ได้ระยะทางมากกว่าเป็นฝ่ายชนะไปพร้อมเลยพี่โน่เริ่มได้เลยนี่มีน้ำส่งพี่โน่บอกว่าถ้าถึงขอบสระได้ผมชนะเลยผมแพ้แล้วผมบอกนะเอาชีวิตตัวเองไว้ด้วยนะ Startไปได้ยังไงวะดูลำบากกันเลยเข้าเล่นหนามัดทีมแรงเลยไปให้สบายไปสบายพี่โน่บอกไม่ไปสบายหรอสบายไม่ต้องมองข้างหน้าตลอดเวลาถ้ามองข้างหน้าตลอดเวลาคือขอค่อยๆไป Startนิดเดียวนิดเดียวเห็นลูกนิดเดียวได้แล้วเข้าใจเลยคนตกน้ำตั้งใจมาว่ายน้ำหล่อๆเหมือนเดิมเลยเฮ้ยใช่เหรอแพ้เป็นพระชนะเป็นมหาโอเคนะพี่ไม่โกรธนะพี่ผมชนะพี่อ่ะครับไม่โกรธไม่โกรธนะพี่น้องง่ายอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้จะชนะคิดไม่แล้วทีมงานครับปากเขียวครับผมเอาน้ำให้หน่อยไม่น่าเชื่อโหอีกแล้วเอาชนะไปได้อย่างชิวเฉียดอีกแล้วก็เป็นอีกเทปหนึ่งที่ มั่นใจตั้งแต่เริ่มแล้วอันนี้เขารู้สึกตรงๆแบบว่าวันนี้มาชนะคือเมื่อคืนเนี่ยปากระเบนเข้าฝันแมนต้าเข้าฝันนิดนึงเจ้าชนะ แต่แบบพี่โน่เป็นไงบ้างพี่คือจากที่ว่ายน้ำมาอยู่พักหนึ่งแล้ววันนี้แพ้ผมคงฝึกมาไม่ดีพอคงจะต้องกลับไปมุ่งมั่นกับการซ้อมให้ดีกว่านี้ครับผมมาร์ทก็เป็นตัวกระตุ้นชั้นดีอันนี้แพ้มาร์ทนะแล้วต้องไปเจอกับทะเลจริงๆใช่พี่ต้องขอบคุณมาร์ทจริงๆนี่แหละก็คือจริงๆจุดมุ่งหมายก็แบบรายการนี้อีกอันหนึ่งที่รับก็คือเหมือนจะสร้างแรงบันดาลใจกับแรงกระตุ้นให้กับแขกที่มาออกว่าแบบสิ่งที่เขาทำได้ดีแล้วอ่ะอาจจะยังไม่ดีพอหรือว่าเผื่อเขาลืมไปแล้วว่าเขาเคยทำได้ดีใช่ไหนๆก็เปิดใจพูดกันแล้วแนะนำเรื่องฟุตบอลก็ผมอยากจะพูดนะพี่แต่ผ้าที่ผมใส่เฟือกลอยมาเลยตอนนี้ก็เตะกับพี่โน่นี่แหละเอ็นขาดไป3 เส้นจุดโดนเสียบหนักเหรอออกแบบวิ่งเองอ่ะเนี่ยคือเขาเป็นแรงบันดาลใจในหลายๆเรื่องครับอย่างเช่นบาดเจ็บเนี่ยไปถึง4 นาทีปุ๊บไม่ต้องมีใครทำร้ายเขาทำร้ายตัวเองเราทำให้เรารู้สึกว่าอ๋อถ้าเราวอร์มไม่ถึงคือเหมือนกับเขาสอนเราอะใช่ไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บนะไปแข่งไปอะไรเงี้ยก็เลยต้องขอบคุณมาอีกครั้งหนึ่งครับไม่เป็นไรพี่เป็นครูครับอันนี้คือผิดเป็นครูเอางี้เดี๋ยวมัดรวมมาเลยอเล็กเทควันโดพี่โน่ต่อยมวยให้เขาเจอกันเองวันนี้อ่ะเหมือนมาชวนพี่โน่อัปเดตแล้วกันเพราะจริงๆพี่โน่เนี่ยไม่ได้เป็นคนออกรายการทอล์กบ่อยนะครับรายการเราเส้นใหญ่มากเป็นล็อกคิวข้ามเดือนมาแล้วก็แบบไม่ลงทุนด้วยไม่ให้ค่าจ้างไม่อย่าไปพูดเลยพี่ผมกำลังจะพูดเลยเคลมว่าผมให้ค่าตัวสูงมากเอาเหรอคือพี่โน่วันนี้รับทรัพย์เต็มรับค่าตัววันนี้ก็ขอบคุณมาร์ทอีกครั้งนึงครับมาถามเรื่องวงก่อนเลยดีกว่าโตโน่แอนด์เดอะดัสโควิดกระทบเยอะไหมพี่หนักเลยครับ2 ปีนะครับที่ไม่มีคอนเสิร์ตเลยตอนนี้เริ่มดีขึ้นแล้วครับก็มีได้ทำเพลงประกอบละครของเราด้วยประจันแดงชื่อเพลงว่าบนเส้นได้
กับอีกเพลงนึงชื่อเพลงว่าสัตว์ร้าย ซึ่งความพิเศษของวงนี้คือทุกครั้งที่พี่โน่ไปออกพี่โน่จะแจกแว่นเลแบนแจกเสื้ออะไรนี้ถูกไหมครับจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นความตั้งใจนะเวลาเราใส่อะไรขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นแว่นอ่ะพอมันถึงจุดหนึ่งที่มันสนุกอ่ะมันก็โยนเลยอะไรเงี้ยก็ยิ่งรู้สึกว่ามันสนุกดีแต่ว่าโอเคถ้ามาคิดในตัวเงินมันก็ค่อนข้าง ก็เดี๋ยวงานหน้าเดี๋ยวเจอผมแถวหน้าเดี๋ยวไปเจอกันก็คือไปดูแหละไปเอาเลแบนสำหรับที่พี่โน่ไปฝึกกับราชบุรีคือสาเหตุแรกที่ไปฝึกเนี่ยก็คือเมนเทนร่างกายใช่ไหมครับใช่สำหรับละครพระจันทร์แดงเราถ่ายกันมาประมาณครึ่งปีแล้วครับแล้วพอดีพอมาเจอโควิดมันต้องหยุดแบบไม่มีกำหนดไอหุ่นเนี่ยเราต้องใช้บ่อยในละครเรื่องนี้ครับตอนนั้นกรุงเทพฟิตเนสมันปิดหมดสระว่ายน้ำก็ปิดพอดีมีเพื่อนคือจักรพันธ์พรใสพี่บอลเป็นนักบอลเขาซ้อมอยู่ที่ราชบุรีตอนนั้นราชบุรีกำลังจะเริ่มเก็บตัวพอดีก็เลยบอกบอลที่ราชบุรีมีฟิตเนสไหมของสโมสรมันเริ่มจากตอนเช้าเนี่ยฟิตเนสแล้วตอนเย็นเนี่ยมันต้องคาร์ดิโอด้วยผมชอบเตะบอลน่ะก็เลยไปขอซ้อมเล่นๆกับเขาในช่วงแรก 3-4 อาทิตย์มันเริ่มมันเนี่ยเราก็เริ่มเช็คเพื่อนว่าผมถ่วงทีมมากไหมซ้อมช้าไหมอะไรเงี้ยครับสรุปคือไม่ราชบุรีกำลังจะมีแข่ง ACL คือคล้ายๆกับแชมเปี้ยนลีกของยุโรปก็คือเป็นแชมเปี้ยนลีกของเอเชียเราได้ซ้อมกับเพื่อนมาแล้วประมาณ3 เดือนก็เลยได้มีโอกาสไปร่วมแข่งกับเขาเลยคุยแต่อันเนี้ยคือสำหรับผมชอบฟุตบอลแล้วแบบมันเหมือนความฝันเลยเนาะอยู่ดีได้เป็นเราเหมือนได้เป็นนักบอลอาชีพแล้วก็แบบบรรจุตัวเองลงไปในทีมอะไรเงี้ยที่สำคัญคือโอเคเราได้ช่วยสโมสรด้วยอย่างแบบโควิดคนดูเข้าสนามไม่ได้ใช่ไหมครับไม่ขาดรายได้การที่แฟนๆเราช่วยอุดหนุนเสื้อของสโมสรมันก็ทำให้ทีมงานทุกคนมีกำลังใจให้สโมสรมีกำลังใจก็ต้องขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่แบบเสื้อขาย2 วันหมดต้องขอบคุณมากครับบอลมวยว่ายน้ำมีกีฬาที่ชอบอีกไหมพี่จาก3 อย่างนี้ที่สุดก็น่าจะ3 อย่างนี้นะครับจริงแล้วว่ายน้ำผมว่ายไม่เป็นอย่างที่พี่บอกอะพี่ว่ายไม่เป็นจริงๆแต่ว่าตอนนั้นน่ะจริงๆเนี่ยพี่เริ่มจากเดินเก็บขยะแถวบ้านคือตอนนั้นเนี่ย PM 2.5 มันสูงส่วนหนึ่งมันมาจากการเผาขยะแล้วแถวบ้านผมอะเขาไปกองข้างถนนก็จะเกิดปัญหาแบบไฟไหม้ลามอะไรอย่างเงี้ยบ่อยๆผมเลยเดินไปเก็บไอ้กองนั้นเรามีความรู้สึกแบบถ้าผมมัวแต่แบบบ่นอะแล้วเมื่อไหร่มันจะดีขึ้นวะถ้าผมมัวแต่ว่าแต่ไม่ลงมือทำผมเลยเริ่มจากตัวเองก่อนคือไปเก็บพอไปเก็บปั๊บผู้จัดการถ่ายรูปลง IG มันก็เลยเริ่มแบบมีแฟนๆอยากจะมาขอเก็บด้วยคราวนี้พอพี่เริ่มเก็บก็จะเริ่มมีนักวิชาการเข้ามาให้ความรู้เราว่าโน่จริงๆแล้วเนี่ยเก็บเนี่ยต้องแยกขยะด้วยนะแล้วผลเสียของพลาสติกเนี่ยมันมีอะไรบ้างเผาพลาสติกพวกนี้มันก็กลายเป็น PM 2.5 ลงไปในทะเลกลายเป็นไมโครพลาสติกคราวนี้พอผมรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างนี้ว่ะมันเก็บอย่างเดียวไม่พอแล้วบ้านเราเครื่องมือก็ยังไม่พออีกก็เลยคิดไงว่าแล้วผมจะช่วยยังไงได้บ้างนอกจากการเดินเก็บขยะชวนคนอื่นเก็บแล้วก็ช่วยกันลดพลาสติกผมก็เลยคิดว่าผมว่ายน้ำข้ามอ่าวแล้วกันทะเลด้วยมันเป็นจุดกำเนิดของทุกชีวิตแล้วมันก็เป็นจุดรองรับของขยะเลยใช้ทะเลเนี่ยเป็นตัวเชื่อมรอบแรกเราว่าย5 วันเราได้ไปเกือบ20 ล้านนะเราซื้อรถพยาบาลให้กับสัตว์ซึ่งประเทศเราไม่เคยมีรถช่วยเหลือชีวิตสัตว์ทะเลหายากมันไม่เคยมีนี่เป็น2 คันแรกที่ซื้อให้กับฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันพี่เชื่อว่ายังไงก็ไม่พอหรอกความสำคัญจริงๆเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราว่ายเพื่อให้ได้เครื่องมือมากที่สุดแต่มันคือการว่ายเพื่อให้เราช่วยกันหยุดช่วยกันลดคนละไม้ละมือครับเดี๋ยวปีหน้าเดี๋ยวอัปเดตกันเรื่องนี้ได้เลยแต่ร่างกายแย่นะวันนี้จริงๆแล้วคือเพราะอะไรพี่โน่เพราะหลังจากพระจันทร์แดงคืออั้นถูกไหมอั้นมากคือเวลาแกอยู่ในกองอ่ะซีนไหนที่แกต้องถอดเสื้อนี่แกไม่กินข้าวนะบางซีนถ่ายเย็นอ่ะไม่กินผมแบบเฮ้ยพี่มากินไงกินในกองเหรอคุม5 คิวแรกจะมีอาหารคลีนไปแต่พ้น5 คิวถามพี่ใหม่ถอดเสื้อหมดยังพี่หมดละครับช่วงแรกผมชอบมากมาร์ทมาหัวอาหารคลีนครับผักปั๊บเนื้อแบบไม่มีมันผมมองไปอีกโต๊ะหนึ่งลิชชี่ครับอะโวคาโดพอผ่านไปสักพักเริ่มซื้อของทอดมาบ้างซื้อขนมมาแจกทุกคนในกองลิชชี่กินโรตีแล้วตัวผมยังต้องรักษาต่อผมแบบไปแล้วกูไปแล้วทรมานครับตอนนี้พอกองปิดกินทุกอย่างที่ผมอยากกินนอนไม่เป็นเวลาเล่นเกมผมต้องการใช้ชีวิตแบบไร้สาระสุดๆไอ้เรื่องเล่นเกมเนี่ยจริงๆพี่โน่เป็นคนติดเกมมากเลยนะชื่อIGแกหมูโตโน่เนี่ยมาจากหมูต้นโอใช่ไหมไม่ใช่ที่มาจากเกมไม่หรอออนไลน์ไม่หมูโตโน่เนี่ยคือชื่อของพ่อตอนต่อยมวยอ้าวเหรอตอนนั้นไม่รู้หมายถึงมาเล่นเกมไม่รู้ก็เลยใช้ชื่อหมูโตโน่เหมือนกันพอคนมันมาถามว่าเราชื่ออะไรแต่เราไม่อยากให้รู้ว่าเราชื่อโตโน่เพราะว่าในเกมเกียร์นั่นแหละก็อาจจะมีบ้างที่เป็นแบบนาย
ดาบนายแบบขายของอะไรวะ มันดูยาอ่อนนะเข้าใจเปล่าแล้วเก จะ ม เป็นเสียงเราไหมหรือว่า ไม่มีตอนนั้นเกม ออนไลน์อ่ะ มันเป็นเกมโบราณชื่อเกมโยกังนะครับ อ๋อยุทธภพครบสลึง ของผมเทพอะเข้าใจป่ะพอมีงานเยอะปุ๊บเราซื้อเติมเงินอะเติมเงินบีนายเทพอะเราก็รู้สึกยืดดังนั้นพอเขาถามเราว่าเราชื่ออะไร เราเคยบอกว่าเราชื่อโตโน่แล้วมันตอบกลับมาว่าโอ้ยถ้ามึงโตโน่กูก็ณเดชน์เหรอวะ ผมก็เลยมีความรู้สึกอ้าวกูก็ไม่ได้โกหกมึงกูก็พูดจริงๆมึงก็ไม่เชื่อกู ผมเลยเปลี่ยนครับเป็นกูชื่อต้นโอครับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยในวงการเกมเขาก็เลยจะเรียกผมว่าต้นต้นนายเป็นไง แต่พี่โน่ชอบเป็นหัวหน้าแก๊งเด็กนะล่าสุดผมเห็นแบบวันฮาโลวีนอ่ะเห็นพี่โน่แต่งเป็นไอ้เนี่ยโคโค่พี่โน่รู้ป่ะเนี่ยว่าพี่โน่แต่งเป็นโคโค่ ไม่ คือวันนั้นไปทำงานมา อะไรวะเนี่ย เป็นพอดี ก็ดีดกีตาร์แล้วก็แบบเด็กๆมันจะมีกรุ๊ปไลน์หมู่บ้านแบบเขาจะเริ่มจากหมู่บ้านไหนก่อนอะไรเงี้ยคราวนี้พอมันรู้ว่าเราแบบเต็มอ่ะมันมาทีเดียวเลยทั้งหมู่บ้านเลย มันมาออเหมือนกับบ้านผมไปตลาดเลยแล้วก็เล่นแล้วก็สนุกดีครับมีความสุขครับพี่โน่มีมุมแบบกุ๊กกิ๊กเหมือนกันเนอะกุ๊กกิ๊กอะไรที่มันป่าเถื่อนหรือรุนแรงเนี่ยผมก็เอามาใช้ในละครไงที่เวลาที่ผมถ่ายละครผมจะใช้วิธีคล้ายๆกับเข้าทรงคือผมจะรับเขาเข้ามาเต็มๆแต่คราวนี้มันมีปัญหาตอนที่เวลาเราเป็นเขานานๆในช่วงแรกอะความยากของมันคือการเป็นเขาแต่พอเราเป็นเขาแล้วความยากของมันคือการถอดเขาออกบางทีพี่ถอดออกไม่หมดต้องพยายามถอดไอ้นี่ออกให้ได้เด็กๆอย่างเงี้ยช่วยได้หมาช่วยได้แล้วผมมาเจอปัญหาไอ้ตอนที่มีใครช่วยได้อีกเด็กหมาแล้วมีใครวันนี้ เป็นไงบ้างอ๋อหมายถึงคุณแม่ใช่ไหม คุณแม่แล้วก็น้องสาวอยู่แล้วคือครอบครัวครับครอบครัวเราทำให้เราแบบนิชาเป็นไงบ้างนิชาดีไหมดีครับมีความสุขเนาะมีครับมีความสุขเนี่ยเห็นหน้าเขาไหมครับเนี่ยทุกครั้งที่พูดถึงอ่ะ2 คำเนี้ยเป็นอย่างนี้ตลอดเลยคือผมว่ามันสำหรับผมมันพอดีครับไม่ต้องมีคำพูดที่มันเพราะพิงหรือหวานซึ้งหรอกแต่ว่าแค่ความสม่ำเสมอมันพอดีแล้วครับในตอนนี้นะแล้วที่สำคัญน้องก็ยังเด็กในความคิดผมอะน้องเป็นน้องผมต้อง10 ปีครับให้เขาโฟกัสกับงานของเขากับสิ่งที่เขารักให้เขาตามความฝันเขาให้เต็มที่เลยเราส่งเสริมอะไรได้เราก็สนับสนุนเราก็ส่งเสริมผมก็เช่นกันยังมีอะไรอีกเยอะที่ผมยังอยากทำใช่ครับถ้าสมมติว่าถ้าเขาไม่เข้าใจผมอะผมไปทำแบบนี้ไม่ได้นะผมไปฝึกว่ายน้ำทีนึง7-8 เดือนแล้วหายไปเลยแฟนคนอื่นมีทะเลาะมันปวดหัวนะจะเอาแรงที่ไหนไปซ้อมจะเอาแรงที่ไหนมาทำคอนเสิร์ตแต่กับเขากลายเป็นแบบคอยให้กำลังใจเราในหลายๆเรื่องเพราะว่าไม่ใช่ผมไม่โดนแรงเสียดทานนะมัดคำด่าก็มีที่แบบเฮ้ยสร้างภาพคนใกล้ตัวเพื่อนครอบครัวอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมีส่วนมากสำคัญมากฝากผลงานหน่อยพี่โน่ก็ฝาก IG วงด้วยแล้วกันนี่ตรึงแล้วก็ IG หมูต้นโอนะครับตรึง29ครับนี่แล้วก็ไปเป็นกำลังใจรับปากแล้วนะครับประมาณเดือนมีนาเมษานึกว่าจะลืมแล้วเหลือลงโทษผมถอดไมค์เลยเกือบลืมแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรลงโทษผมให้พี่โตโน่อะว่ายทวนขึ้นผมอยากเห็นว่ามันแบบตอนพี่โตโน่ฝึกมันเป็นยังไงขอ1 นาทีทวนขึ้นไปเรื่อยๆ1 นาทีน้อยไปไหมชั่วโมงนึงป่ะน่าจะกินวัวได้ทั้งตัวเลยแพ้เป็นพระชนะเป็นม้าไม่เป็นไรครับผมอินสปายขอบคุณมากครับอาจารย์มาร์ทพยายามให้มากขึ้นบทลงโทษเขาก็ยังให้ประโยชน์กับผมเนี่ยแหละฮะมาร์ทจุฑาวุฒิตลาดกับเฮ้ยรอพี่โน่ถึงตรงนี้แล้วค่อยเลิกจับเวลาให้มาแล้วมาแล้วโอเคเนี่ยฮะน้ำเชี่ยวอย่าเอาเรือไปขวางเนี่ยฮะสุภาษิตมีความสุขไงไม่รู้จริงเหรอง่ายเกินไปครับเหรอเดี๋ยวก็เหนื่อยเวอร์จริงอ่ะพี่ไม่ใช่มาร์ทนะพี่นอนก็ได้เนี่ยนอนเล่นขนาดพี่ว่ายแบบปลาดาวก็ได้ว่ายแบบปลาดาวเฮ้ยนี่แรงสุดแล้วพี่ทำไมเขาดูชิลเหมือนอยู่ในจากุซี่วะแกชิลเกินอ่ะไม่หนุกเลยอ่ะระหว่างพี่โน่กำลังมีความสุขกันในสระอยู่ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับดูว่าผมจะเอาใครมาแข่งขันกับผมอีกแล้วเจอกันใหม่นะครับในแพ้เป็นพระชนะเป็นมาร์ชไปก่อนจ้า
ยังไงก็ไปดูผมแข่งกับลิชชี่ได้นะผมเคยแข่งกับลิชชี่ไว้ตอนตีแบดนะครับแล้วก็รวมไปถึงรายการอื่นๆของช่องมีนาคมกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะจ๊ะไม่ไปหรอก